ได้10 กิโลอย่ามานะอย่ามาถึงแล้วนะครับนี่ไงแรงมันเหลือวิ่งดีกว่าสวัสดีตอนเช้าวันสุดท้ายที่เราจะขับกันแล้วขายังปวดอยู่ชั่งน้ำหนักดูเฉยๆชั่งน้ำหนักดูว่าเราจะเอาแบกขึ้นไปกี่กิโลตรงนู้นนะช่างให้ลูกหาได้10 กิโลต้องไปไอ้ลูกถึงนอนไล่เราถึงนอนประมาณ7 เกือบ7 6 โลครึ่งแชมป์ประมาณ7 โลบ้างหรือว่าของผมเป็นเท่าไหร่เองอ่ะของแชมป์5 โล1 กิโลครึ่งของคุณเท่าไหร่ของผม3เนี่ยมวยไม่เอาเป็นแต่ให้ดูพร้อมหรือยังครับ พร้อมกับไอ้บอกแกตลอดเลยหรอเอาไหมจับแล้วครับหน้าเหมือนกันเลยเธอดูหน้าเหมือนกันนี่ใช่เหรอตลกเนาะอีก200แล้ว3แหกคนจะแหกแล้วไหวไหมน้ำเยอะอันนี้ไม่ใช่ป้ายพักเหรอยังครับขึ้นไปอีก200ครับก้าวมาถึงนานแล้วก้าวถึงนานแล้วลูก1 กิโล 300 เมตรรอก่อนนะได้ถือไม่มีมือถือแล้ว
มังว่าเป็นไรเนาะอะไรนะ อ๋อ โอ้ สวย ทำให้ โอ้ สวยอย่างเท่เลยเนาะเอ้าเขากินอันนี้ขนมปังแล้ว กินแล้วก็ดื่มพอ ถ้าไม่กินข้าว แตงโมไหม เราก็ต้องเอาแตงโมอยู่แล้ว เอาแตงโมอยู่แล้วเหรอครับมานั่งก่อน จ้ะนั่งก่อนจ้า เติมพลังก่อนครับ ร่วมไว้ทีแล้ว ใครอ่ะโน่อะแตงโมอืม กินได้ด้วยเนาะเอานี่กับให้เพื่อน หวานมาก เป็นไง เอารู้สึกโล่งไหม หวานมากแตงโมที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่นี่แล้วเนาะ เป็นประเทศไทย ไม่เป็นไร มากัดเองอืม คุณด้วย หวานอะไรแบบนี้เนี่ยใส่น้ำตาลไหมเปล่าเนี่ย แตงโมเย็นๆนะคะเชิญด้านในเลยจ้า คุณแม่นั่งฝั่งนี้ได้นั่งฝั่งด้านจะนั่งลูกแตงโมหวานเย็นๆจ้า กินนี้ป่ะลูก ทำดิ อย่ามานะ คนกินยา เรากินที่ร้านอะไรนะครับ ร้านแอบขาย ร้านแอบขายอร่อยไหมครับ กินแต่แตงโม กินแต่แตงโม แจ่ม ลองซ้ำลองซ้ำโอเค เดี๋ยวเอากัดไปกัดเลยเอากัดแล้วดูยังไงลินนั้นถูกแน่เลยเดียวเพื่อวิ่งเราริก ก้าวเลยดูด้วย เอาเร็ว เอาหนึ่งเอาไหมอ่ะ1 2 3 1 2 3 เร็วขายอะไรนะ ขาวยาดมไฟฉายนะคะ เอาอะไรคะน้องเอาอะไรครับพัดป้ามีกันอยู่กันไงซอฟเจลจ้า บ้านมิตร700 เมตรประมาณ โน่นห้องน้ำอยู่ตรงโน้น ไป อันนี้เดินหน้าคุณนุ้งแบบชื่นใจไปก่อน ว้า 700 เมตร โอ้เดินชิวขนาดนี้เลยเหรอ่ะ เดินง่าย โอ้เดินถอยหลังโชว์เลยอ่ะ โอ้โห โอ้เท่แกเด็กคนนั้น
2 กิโลครึ่งถึงอะไรอ่ะตามบอน ตำกุกกรอบ ผัดไทยนะ โอ้โหยิ้มมาถ่ายป้าด้วยไม้มาครับ กินเหรอไปม่ามขอตังค์หน่อยกินติมหลอดหน่อย เอาร้านไหน เอาไปเลือกเร็วไปหยิบตังค์ที่ม่าม ป้าไปครับ ค่ะเท่าไหร่คะ50 เป็นยังไงบ้างครับ แม่อร่อยแม่อร่อย อ๋อ คุณน้องอย่าเพิ่งไปฝากด้วยคุณน้องจบแล้วคุณน้องอุบังไม่ต้อง อืม จริงเอง คุณน้องจะเล่นไหม มันเป็นน้ำตาล เหรอไง เหนื่อยนิดหนึ่ง เหนื่อยนิดหน่อย แค่นิดเดียวนะ เดินมา3 กิโล 9 โมง 800 เมตร 9 โมง 9 โมง 20 แล้ว 20ตั้งแต่6 โมงครึ่ง3,000 เมตรเลยอีก6,000ไปกันนะ ไปแล้ว ไปกันต่อไหม ไปลุย เนี่ยแผนที่ทั้งใหญ่ อ่า เรายังไม่ถึงตรงนี้เลย หลังแปรถึงอีกแล้วซัมกกหว่าซัมกกหว่า ตอนนี้ 4 กิโลครับ เป็นยังไงบ้างหนาวไหมคุณลุงขึ้นมากี่รอบแล้วครับ รอบเดียวก็จะไม่ถึงเลยเนี่ย ไม่ได้ขึ้นยังไงแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ตรงนี้บันไดล้วนๆเลยอะ แล้วเราต้องอีกตั้ง5 กิโลเมตรเลยใช่ไหมเราต้องมาเดินข้างบน50 กิโลเมตรเลยใช่ไหมถ้ารถใหญ่เดินขึ้นโลขึ้นแล้วเลยเติมพลังนะครับ ตรงนี้
จ็ดแล้ว ไม่เอาโอเคใส่เองก็ได้ ไอ้เงินเป็นอะไรวะเจ็บไหมอ่ะมาเยอะเลยมันจะทิ้งกาแฟลงไปด้วยแล้วกินกาแฟพี่เจมส์กระเด็นแล้ว เย้ กันไหม นอน สะพานไม้นู้นก็มีนะจำไม่ได้สะพานไม้นู้นอ่ะมีอะไรสักหน่อยไหมอ่ะ อันนี้ป้ายสุดท้ายแล้วใช่ไหมที่มีอาหาร ใช่เขาบอกมา กินอะไรสักหน่อยไหมอ่ะแล้วตึงจะกินอะไรกินอะไรเราจะเอาละไปดูกันไปดู นานๆเลยอ่ะ กินอะไรสักหน่อยไหมอ่ะทำไมอ่ะอย่างอื่นก่อนแต่อย่างอื่นนี่ไม่ใช่ข้าวอร่อย นี่มีข้าวเหนียวไหมแบบนี้ อร่อยเลยเจ๊นะ นี่คุณเจมอสเหรอ อร่อยที่ใต้เลิศ นี่มาบ้านอันเนี้ยอร่อย โอ้ย ได้อะไรมาล่ะครับ ตามที่สบายใจ ได้กรอก มีห้องน้ำไหม เอ้า ไม่มีครับ มีข้างล่างตรงนั้นนะเมื่อกี้ นั่งงั้นเนี่ยนิดเดียวเรียบร้อยหมด ไอ้ทางแบบนี้คุณหนูไม่กลัวหรอกหนูไม่ชอบอะไรมันได้แบบนั้นเนี่ยสร้างยังมีต่อไปคือบันไดบันไดแบบเรานี่ชาร์จเราเลยแบบนี้ เดินไป น้องนี่ดูน้องก้าวนี่ไม้มันมีไว้แบบนี้ นี่ไงดูดิ บาลานซ์น่ะ น่าจะทางขึ้นสุดท้ายแล้ว แต่ว่า โอ้โห บันไดยาวล้วน
เป็นไง เอาเรื่องเลยใกล้แล้วคุณหงใกล้แล้วคุณหงเก่ง ก้าวน่าจะนั่งชิลอยู่แล้วมั้งข้างหน้าคือบันไดสุดท้ายแล้ว สุดท้ายจริงๆ อันนี้คือขึ้นไปถึงมาแล้วใช่ไหมครับ เห็นป้ายแล้วใช่ไหมครับ สุดแล้วใช่ไหมบันไดสุดท้ายแล้วใช่ไหมนำไปหน่อยครับ ก็เกินไปก็เดินตามทางเองจะพาไปไหน เหรอ ดูสิ ข้างบนนี้เป็นยังไงบ้าง ยังไงล่ะเคยมาแล้วเหมือนเดิม เคยมาแล้วหลายปีแล้วจำไม่ได้ ถึงแล้วนะครับ ต่อทางลาบ ร้อนมาก ไอ้สองต้นนี้เหรอ อ๋อที่คนยืนอยู่เหรอ สีสวยมากชอบมาก ปล่อยไฟไหม้เหรอ ฝั่งนี้ดำไฟไหม้ก็ เออว่ะ ใช่ แบบเดินตอนกลางคืนนะข้างที่เราไปดูภาพที่เขาเดินกลับตอนกลางคืนนะเดิน ของปอไหนนั่นก็ สอง ปอสอง กับหนึ่ง แล้วปอสามยังมีอยู่ไหมใบโบกใบบัว หมดแล้วเหรอ่ะ เรียนทุกลูก ถึงแล้วต้นไม้ที่อยู่กลางถนน มีอะไร มีอะไรอยู่ในป่า น
เราเดินมากี่กิโลแล้วนะ 9,000 เมตร 9,000 เมตรแล้ว อีกนิดเดียวข้างหน้านั้น 260 เมตร 200 แล้วแหละอีก ยัง 200 แล้วแหละ ยังไหวอยู่ไหมครับ ขอ 3 คำ ไม่อยากมา ถึงแล้ว คนอยู่ด้านหลัง โอ้ มีคนตามมาทันแล้ว ถึงแล้ว ว้าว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 ฉันเริ่มปวดขาแล้วนะ ใกล้จะได้ถอดรองเท้า โอ้ยตรงนี้ ได้ตรงนั้นแหละ โอ้ ฟอกปอดยอดภูกระดึง นี่ป้ายตรงนี้ นี่น้องก้าวไม่มีคนเลย เรามาถ่ายไหม ไม่นะ ดูสิ มี พลังงานโซลาร์เซลล์เพียบเลย โอ้ มาถึงตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนะครับ 24 องศา แต่มีเด็ก แต่มีแดด นี่เขาไม่รอกันเลยนะ ก็เดินเรื่อยๆยินดีต้อนรับมาจะไปเอากุญแจห้องอย่าเพิ่งไปตรงนี้ ทางนั้นแหละ ของเราได้ห้องเท่าไหร่นะ บ้านเพียงน้ำ บ้านเกียนน้ำถ้ากลางเต็นท์ก็ จะเป็น5 ห้องติดกัน อ๋อถ้ากลางเต็นท์ถ้าเช่าเต็นท์ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเต็นท์ไม่ได้นะครับ ร้อน การจะจองบ้านพักก็ไม่ธรรมดานะครับ มีพื้นที่อะไรนะพี่ จองยากมาก ผลอะไรอ่ะ ผลไม้ปีศาจอ่ะ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ดูดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ นอนเรียงกันเป็นแถวเลย เป็นไงบ้าง นี่ข้อดีของไม่ต้องใช้ลูกหาบ ใช่ มาปุ๊บ เอาของลงเลย ใช่ อาบน้ำเลย ใช่ใช่แล้ว ลูกหาบนานไหมกว่าจะมา บอกไม่ได้แต่ว่าเขาจะประกาศใช่ไหม ใช่แล้ว ประกาศเรียก เขาจะโฟนอินนะ หิวแล้วไปหาอะไรกินกันก่อนหิวหรือยังครับ ยัง อาบน้ำแล้วสบายตัวนะ เย็น เย็นนะ หมูทอด มีจุ้ม หมูจุ่ม ไป
ปิ้ง ปังปิ้ง มันเต้าหู้ นะไม่มีอะไรโอ้ดูแผงโซล่าร์เซลล์เต็มหลังคาเลยเพราะมันมีต้นไม้แบบนี้หมดเลยเหรอต้นสวนนอนเต็นท์แบบนี้แหละ มีร้อนเลย ไม่ร้อนเหรอโอ้มีร้านค้าสองฝั่งเลย ฝั่ง มีร้านนวด อู้มีร้านอิสลามด้วย นี่เลยนี่นี่เลยนี่ก็มา ก็ต้องเช่านอนเหมือนกันนะมัน ดูดิ เยอะมากเลยร้านค้า มีทุกอย่างเตรียมมาแค่ตังค์ก็บอก ใช่ไหมแค่เอาตังค์มา2 เท่าใช่ไหมไม่มีอด 8,000น่ะ8,000น่าจะรอด โอ้ต้นฝน2 ใบต้นนี้อายุกว่า226 ปี เต็นท์ทรงกระโจม เนื้อกระทะเท่าไหร่นะมันเนื้อกระทะเขาเรียกว่าตัวอะไรครับ ว่าง ว้าง มั่ง ตัวผู้หรือตัวเมีย ไม่ใช่โจโจ ดูดิ มีเขาไหม ตัวเมีย ตัวเมียจะหมดแล้ว โอ้มีโค้กด้วย ขณะนี้เวลาตี 52 นาที ดูกันว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ 13 องศา นอกเลย แต่ในบ้านพักเมื่อกี้ 12 องศาจุด9นะ ทางแยกหมอฮั่นถึงแล้ว เดี๋ยวเราพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้5:41 นาที
23คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กล้องจะมองเห็นไหมถึงเวลาเขาออกมาแล้วเราเดินมากี่กิโลอารมณ์ไม่ดีแล้ว ไปร้อนแล้วไปร้อนแล้ว เราไม่ได้ คุณยายทำกับข้าว เราไปเจอมันหน่อย ขากลับทำไมมาทางนี้อ่ะถ้ามาทางนี้ไปเจอร้านอาหารเลย ใกล้กว่า ไม่รู้ไกลกว่าไหมแต่ว่าที่เจอร้านอาหารเลย วันนี้เขาเรียกว่าร้านวัด ร้านอาหารเลย ร้านแก้วแล้วเราก็มาโผล่ตรงลานกลางเต็นท์ด้านหลัง ถึงแล้ว พูดหมอกแหละมูดเป็นควันแล้ว คิดอะไรดี ใช่ กินปลาต้องโกดีกว่านะ เราไม่ได้เป็นคนคิ้วนะ ยุคขี้อะไรสักอย่างหนึ่งถึงเวลาออกเดินทางแล้วใช่ไหมครับ ครับ วันนี้เราจะออกเดินทาง 20 กิโลเอ้าเราจะไปทางไหน แป๊บนึงจะดูจุดไฮไลท์ถึงเหรอ แป๊บนึงถึงวันนี้ต้องถึงเดินก็ไปนิดนึง มาจากจะหาบอกนะ1,414
นี่จุดเช่าจักรยาน สุดแม่เราชื่ออะไรอะไรนะ ก็ไปจองกันนะถ้าจองก็ไม่ต้องเอาถ้าจองไม่ต้องเอาไม้ไปก็เอาไปไว้ที่บ้านนะ ถ้าปั่นจักรยานก็ไม่ต้องเอาไม้ไปนะ ผาลงศักดิ์มีห้องน้ำมีอาหาร อ๋อ นี่ไงคนเก่งของเรา เราจะไปกินที่ผาลมสักอ่ะ โอเค ปั่นนี่ปั่นเอาไปไว้หน้าบ้านเราก็ได้ อยากเช่าด้วย อยากไปมอง เดี๋ยวเราพามาเช่าจักรยานกันครับ มีเด็กไหมแบบ ไม่มีใครเอา ไม่มีใครเอา 400 มันแพง เขาด้วยว่าเดินกันดีกว่า ให้เราไปตกใบไปก็เราเคยคุยกันไปเลยว่า บาย ลุย เดิน ทรายเหมือนทรายทะเลเลยเนาะ โอ้ ละเอียดมากเลย เย็นด้วยอืม มันต้องมาที่ ไปต่อ ถ้าจะมาเล่นทรายแบบหนาวๆก็ต้องมา ใช่ อยากเล่นทรายแบบหนาว ลมพัดเย็น ๆ เย็นสบาย ไม่ต้องกลัวเปียก เนี่ย ตรงเนี้ยปั่นจักรยานไม่ได้ นี่แหละ ตรงนี้แหละ มันเหนื่อยครับนี่ดูดิ ต้องหลบ แล้วคนนั้นเขาใส่ เขาก็น่าจะมาปั่นตรงขอบใช่ ไม่มีต้นไม้เลย เป็นรอยที่ไฟไหม้ป่านะเที่ยงเลย ต้นไม้ล้มแล้วมันก็เกิดยัน อ๋อ ก็เลยเกิดไฟไหม้ใช่ไหมครับ ไม่กลาง เราถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เราเห็น แค่ผาลมจัก เราเห็นหลังคาแล้ว ถ้ามีหลังคาก็ต้องมีของกิน แต่ไม่ใช่ผาลมจักแน่นอนผาลมจักตั้ง 9,000 กิโล โอ้ มันจะไม่ใช่ 9,000 เมตร 9,000 เมตร ไม่น่าใช่แน่นอน อืม เดินมาแค่นี้ไม่ ถึงแล้วผาหมากดูด เดินมา 1.8 กิโลลืมจับไปครึ่งทางนะ ประมาณนั้น โอ้ คนน้อย โอ้อากาศดี ไงบ้าง ตรงนี้ที่เขาไว้ชมพระอาทิตย์ตกอ่ะ อ๋อพระอาทิตย์ตกเขามาดูกันตรงนี้เหรอนี่อู้สูงมาก ตัวนักแบบไหนอ๋อ ยุคหิน ยุคหินมันเร็วดี มันรีโหลดเร็วดี ราคา 75 แต่รีโหลดเร็วขึ้นนะ อร่อยมาก มาม่าไข่ต้ม เสียงมาเลย ซ่า ขึ้นแล้วอร่อย นี่เนาะอะไร ๆอันนี้คือป้ายอันใหม่นะครับ ป้ายอันเก่าจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าป้าเขาบอกว่า
หัวหน้าอุทยานคนใหม่เขาก็เปลี่ยนนโยบายเขาเลยย้ายป้ายจากตรงเนี้ยเอาออกป้ายหินไปอยู่นู่นเรามาเมื่อประมาณ10 กว่าปีมาแล้วเนาะแล้วก็เจอป้ายร้านค้านั่นนะเมื่อกี้ไปกินมาม่าไข่ต้มมาก็คุยกับแกว่า ถามว่าป้ายเนี้ยเมื่อก่อนอยู่ไหนให้ดูรูปเก่านะแกก็บอกว่าอ๋อป้ายโดนทุบทิ้งไปแล้ว เปลี่ยนหัวหน้าอุทยานเขาก็เลยย้ายป้ายไปใหม่แต่เราว่าป้ายเก่าสวยกว่าคลาสสิกกว่าแล้วป้าแกก็อยู่มา30 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับ ครับ ป้าแกอยู่มา30 กว่าปีแล้ว แสดงว่าตอนนั้นที่เรามา เราก็น่าจะเจอแกนะแต่เราคงจะจำแกไม่ได้ ตอนนั้นแกบอกว่ายังไม่เป็นร้านเลยเขายังไม่ให้ตั้งร้านยังไม่ให้สร้างร้านเลยอันนี้เราเดินไปกันต่อลุย 7,000 เมตร ทีมงานของเราโอ้นักท่องเที่ยวเรากี่คนทริปนี้เรามากี่คน6 คน นี่ยังเหลือรอดอยู่6 คน 6 คนก็ยังเหลืออีก6 คนเท่าเดิมใช่ไหมไปอยู่ต้นไม้ปีศาจ ต้นหมอข้าวหมอแกง อ๋อต้นหมอข้าวหมอแกงไม่ได้จับแค่เปิดให้มันชัดๆโอ้มันเปิดปากรออาหารอยู่ใช่ไหมแมลง มันมีน้ำหวาน อืม แล้วมันก็เข้าไปแล้วก็ออกมาเลย โอเค มันมีอีกเยอะเลยเนี่ย อืมโอ้ใช่ ต้นหมอข้าวหมอแกง อย่าทำไว้ขอถ่ายรูปไว้หน่อย อุ้ยด้านในมีแมลงเต็มเลย มันหนักแมลงเงินร้อนแมลงแชะไปกันต่อ มี3-4 ตัวเลย เมื่อกี้เนาะถ้าเราขี่จักรยานเราก็จะไม่เห็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะตัวนี้สวยมากน่าจะขึ้นไปถ่ายรูปบนนั้นนะไปไหมไม่เอาดีกว่านะ งานเราไปหมดแล้ว เราเดินมาถึงผาจำศีลแล้วแอลร้อนนั่นใช่ไหมครับ ร้อนเนาะจุกโอเคโอ้น้องเกล้าเราเจออะไรนี่ สัตว์โลกน่ารัก อะ น่ารักไหม ไม่ค่อย มันคือมันสู้ แม่สลับน่ารักจัง ไป เราเจอหลังคาอีกแล้ว อย่าบอกนะว่ากลับมาที่เดิม ถ้ามีหลังคาแปลว่า แต่ว่า11 โมง ฮะ แต่ว่า11 โมง มีของกิน ว้าวขนมกินหมดแล้วเหรอ ดูซิเมื่อกี้ อ๋อ เรามาจาก ดู
ผาหมักดูเมื่อกี้1 กิโล 200 ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อ๋อ ผาเหยียบเมฆ ผาเหยียบเมฆอีก 1,500 ผาแดงผาลงจักร นั่นไงเป้าหมายต่อไปของเราผาเหยียบเมฆผาแดงผาลมสัก ผาเหยียบเมฆ ลุยป้ายที่เป็นหินเมื่อก่อนนะเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนหมดแล้ว ว่าหัวหน้าอุทยานคนใหม่เขาเปลี่ยนเหลือแต่เป็นป้ายแบบไม้รถเสบียงจักรยานเสบียง จักรยานเสบียง ถ้าเราปล้นคันนั้นนะอิ่มเลยใช่ไหม อยู่ได้ตลอด นี่ไงลงข้างทางไปแล้วเป๊ปซี่ มีใครเห็นเป๊ปซี่บ้างไหมพี่แล้วรู้สึกยังไง รู้สึกอย่างกับ มีสะพานด้วยนี่ โอ้ย จำไม่ได้เลย ก่อนจะถึง อ๋อเหนื่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ถึง ถึงแล้วเหรอครับ ก้าวถ้าเราเจอหลังคาแปลว่า ถ้าเราเจอหลังคาแปลว่า ที่นั่งพัก มีที่นั่งพัก แล้วก็มีแตงโม เราจะพักกันตรงที่ผาเหยียบเมฆแตงโมช่ำๆ2 ที่ โอเค กินนะลูก เอ้ย หัวเข่าชนอีกแล้ว ลมนะ ทางเดิม แตงโม 20 บาท เหรียญเจี๊ยบ 2 ชิ้น 2 ชิ้น 40 บาท ตึงว่างเราอีกไหม กินเสียงเครื่อง มาได้ไงรถคันขาว มีนักท่องเที่ยวแอบขึ้นมาด้วยเนี่ย ขึ้นมาได้ไงอ่ะ อืม ขึ้นบันไดมาได้ไงอะ โอ้นี่ชิลมาเลย รถมาส่งอาหารเหรอ รถมาส่งคน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วแป๊บมัมกระโดดเลย บิน ทางก้าวยิงติ้ว แน่นอน หลังคา มีพลัง มีพลังเลย ผาแดง อะไรนะ ผาแดงเดือด เราไม่ต้องถ่ายนะ ทำไมอ่ะอุตส่าห์มาแล้วถ่ายสักแชะ2 แชะ เอายืน 3 รูปพอนะ 1 2 3 ทำลูกไปก่อน อ๋อขอพับบ้าง
2,400 let's go ไปเถอะคนเก่ง เดี๋ยวเราปักไว้นะขากลับเรามาดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่าจำได้ไหมสัญลักษณ์ตรงนี้มีต้นไม้โอเครถมาไปนี่เขาเดินไปแล้ว ตรงนี้ที่เขาไปเอาตัวไปโหนกันน่ะน่าจะใช่แหละเราแวะไหมโอเคเราไม่แวะเราไปเลย เราไปเลย ทีมงานเราเดินไปแล้วมาเริ่มเทิมเลย เอาต่อเลยนะขอถึงได้ขอถึงได้ปะเป็นไปไม่ได้ เป็นยังไงบ้าง ใครอ่ะ ทั้งสองคน ใครบ้าง คุ้นๆนะภาพนี้ เมื่อวานแบกเป้วันนี้แบกลูก ผับแบกน้องผับแบกมัมมาแล้วน้องตอนครั้งแรกอะแต่ว่าแบกขากลับจากตรงนั้นแหละมั้งพาเหยียบเมฆอะที่ว่านั่งกันยาวๆก็แบกกลับถึงตาน้องก้าวเอาคืนใช่ไหมถ้าเราเห็นหลังคา ก็แสดงว่า เราแสดงว่า ยังไม่ถึง กิโลเมตรที่ 9 นั่นไงพาลมซักถ้าเราเห็นหลังคาแล้วก็ต้องมีของกิน ไปดู เราเดินมา 4 ชั่วโมง 25 นาที ดูว่าพี่คิดแล้วไง แต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่งมาจับเกือบครึ่งทางเนาะ มันแค่ครึ่งทางเองนะ ก็อันนี้มัน 9.88 กิโลทำไมตรงนี้มันเขียนว่า 9 กิโลแสดงว่าเราเดินเที่ยวเดินอ้อมไป เกือบ 1 กิโล เดินอ้อมเดินไปสายที่เลยครับ มีห้องน้ หลายห้อง ำหลายห้อง ใหญ่ๆเลยนะ มีร้านค้าเยอะมาก นี่คือ อะไรกันนี่ เข้าไกลด้วยนะ มีอะไรอ่ะ ซื้อรองเท้า มีรองเท้าขายเลย เขาขาย แสดงว่าเดินกันรองเท้าขาดเลย มีเครื่องดื่มเย็นๆครับเฮ้ยโอ้มีขน้ำแข็งใส่เฉาก๊วยด้วย โอ้มีร้านกาแฟด้วยกาแฟ เจอร้านกาแฟบอก นี่ไงมัม ทีมงาน ทีมงานคุณภาพแวะแล้วเหรอ ทีมงานอีกคนนึงยังไม่ถึง อ่า บ้านโซลาร์เซลล์มาอยู่ใกล้แล้ว ไม่ใช่แล้วโซลาร์เซลล์เอามาเป็นโซลาร์เซลล์นะแล้วก็ไม่กินโซดาแล้ว
ให้น้ำแข็งใส30 บาทเลย เอาน้ำแข็งใสค่ะ เราแวะพักกันก่อน สปกเหรอ โอ้ยแดงมะนาว โซดา น้ำแข็งใจ น้ำแข็งใส นี่เอ๊ะขอยืมเสือฟรีชาร์จแบตฟรี ร้านของเยอะ ร้านอาหารเยอะ เอาไปใช้เองเหรอ ป้ายที่ขายของบอกว่า เขานอนกินอยู่ที่นี่เลย กินนอนอยู่ที่นี่เลย เปล่าหรอกถึงสักพักอะแวะนอนตรงนั้นแวะถ่ายรูปเดี๋ยวพาไปดูวิวตรงนั้นกัน ไม่ได้ซูม นี่ตรงนี้ตรงเมื่อก่อนที่เรามาปุ๊บลงมาถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นนั้นอยู่แล้วเราก็นั่งห้อยขาตรงนี้แล้วก็อากาศดีมากได้เลยยัง ถึงเวลาเดินทางกลับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว 9,354 เมตร 9 กิโลครับ ไปกลับทางเดิม let's go กดหลายรอบแล้ว อันนี้ห่างจากจุดผาแดงอีก 2,417 เมตร ครับ ก่อนเราถึงผาแดงที่เราทำตรงนั้นไว้ โอเค ก็น่าจะอยู่นี้ อืม มันเตี้ยเกิน แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละมันเตี้ยเกิน เอามืออีกทีอีกที เต้ก่อน เสร็จแล้วก็ไม่ทันในนี่เลยเราทำได้เท่านั้นนี่อีกโอเคเอาที่ทำได้เอาที่ตัวเองที่ตัวเองไม่ท้อคุณทำไม่ท้อคุณถ่ายก็ไม่ถอยเอ้า1 2 1 2 3 เดี๋ยวลงไปเยอะ อ้าว ทางลัดมาแล้ว เราไปทางลัดกันดีกว่า ขากลับ อะไรนะ ขากลับเราไปทางลัดแหละดีแล้ว เราไม่ต้องอ้อมไปทางริมหน้าผา รู้สึกว่ามันใกล้กว่า แต่ว่าทางมันก็จะเป็นแบบเนี้ยจุลุ่มดุ่มดุ่มจุลุ่มดุ่มดุ่ม กดเชียร์ พี่เราแวะที่ผาอะไรนะ หายเก็บเมฆ ผาเหยียบเมฆแวะซื้อ แค่ตาลุก แคตาลุกราคา 40 บาท 40 บาท โอนเงินหรือจ่ายสด โอนเงินก็ได้จ่ายสดก็ได้ โอเค แล้วก็ไปกันต่อลุยจะถึงจุดสุดท้ายแล้วไปดูที่สิงช้าเขาทำไว้ให้ใคร สัก20 ก็ได้ นะ 18 สัก5 โมง
18ต้องออก โอ้ นี่อุตส่าห์เก็บขยะมาเหรอ มีคนนิสัยไม่ดีทิ้งขยะนะ เดี๋ยวป้าไปทิ้งถังขยะให้นะ ถามเขา นั่นในถังขยะ งาม เราก็นึกว่าใครที่ไหน คนที่เรารู้จักนี่เอง มารอถ่ายพระอาทิตย์ตกอยู่ เขาไปรอถ่ายตรงผาหมากอยู่ อันนี้ผาอะไรอ่ะ ไม่ใช่ผาหมากดูด นี่อันนี้มันก็ แต่มันก็น่าจะถ่ายได้อยู่ตรงนี้อ่ะ ถ้าเราไปตรงนู้นอาจจะไปไม่ทันแล้ว เอาไปต่ออ่ะนึกว่าจบตรงนี้ ตรงนี้ผาอะไรอ่ะ แรงมันเหลือวิ่งดีกว่า บาย การจะสปีดเต็มมากเลยนะ เต็มมากเลยเหรอ่ะ จะทันพระอาทิตย์ไหมนี่ บอกพระอาทิตย์รอก่อนแป๊บนึงวิ่งอยู่ ไม่ทันไม่ทันครับก้อนเมฆบังอยู่ โอ้นั่นไง เห็นอยู่นิดนึง โอ้ก้อนเมฆออกมาแล้ว ทันอยู่ โผล่มาเต็มดวงแล้ว เช้าวันนี้ ดูพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกวันเดียวกันเหนื่อยนี่คือแสง ไม่มีใครย่ออีกแล้ว นี่คือแสงที่อาทิตย์ลงไปแล้ว ยังพอสว่างให้เราได้เดิน กลับที่พักในที่สุด ผา เราก็ สัตว์ มาถึงแล้ว 9 กิโล 56 ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 47 นาที ถือว่าทำได้ดีทำได้เร็วทำให้ไว ไปกินข้าวกันเถอะ ไปรอที่ร้าน ร้านอิสลาม ไม่ใช่ อืม ร้านที่ข้างร้านที่เรากินนะตะวันปั๊มผมเมื่อเช้าอะที่มันเป็นชาใต้อ่ะ อ๋อไอ้ชาใต้อันนั้นที่ไปซื้อใช่ไหมใช่ กล้ารู้ใช่ไหมครับพาไปเลยนะ สักเดียวเส้นแบบว่าที่ชนกับ จะไปที่ชุ่น ไข่กระเทียมไข่ดาว แต่ยังไม่เคยไป ซึ่งวันนั้นเขาว่าถ้าไม่ไปกินต้มจีนค่ะยมไม่พอเราไปกินเองหนังก็บ้าที่คนมาเพราะที่จะรับกว้าง สวัสดีตอนเช้าวันสุดท้ายที่เราจะกลับกันแล้ว ขายังปวดอยู่ไหมครับ ตัวเจอ ปวดอยู่นะ แต่ว่าวิวตอนนี้อากาศดีมากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้แช่แดดเขาเรียกว่าอาบแดดนะครับ โชคดีนะที่เราได้นอนบ้าน ไหนรูปพูดดิเป็นควันไหม โอ้ไมาดูมองเห็นหรือเปล่านะ เมเปิลครับต้นเมเปิลสงสัยยังไม่ใช่ฤดูนี้เนาะ โอ้ต้นเมเปิล มันก็อยู่ติดๆกันนะมันอยู่หน้าบ้านเราแต่เราไม่ได้ดูมันเลย แต่มันยังไม่แดงอ่ะนะ มันจะเริ่มแดงเมื่อไหร่มา หน้าเนี่ยจะ อาทิตย์หน้า
ครับ30 ธันวาคมไปกินหิวแล้วไปหาของกินกันน้ำค้างบนยอดหญ้าเกือบเป็นแม่คันนิ้งไปนะสวยดีโอ้อากาศแดดยามเช้า ต้องแจ้งเลยค่ะไม่ต้องถ่ายได้เลยก็แจ้งที่เดียว ข้างล่างอาสาอันนี้มีป้ายอันนี้มีป้ายไม่น่าครับลูกเอาหมวกออกมาใครนั้นน่ะเขาไม่ไปทางนี้เหรออ๋อมันยาวมันเดินเตะดิต้องปรับให้สั้นใช่ไหมถึงเวลาเดินทางกลับไม่ทิ้งไทย สายบนเท่ต้นไม้ที่อยู่กลางถนนแล้ว เราไม่ได้แวะแล้วนะบายต้นไม้กลางถนน มันจะแซงไหม โอ้ย อ้าวต้นไม้ไม่หลบแล้วเราจะทำยังไงเนี่ย เดินจน จนตู้มโอ้โหโค้กตอนนี้น่าจะอร่อยที่สุดในโลกใช่ไหมถึงป้ายพิเศษของเราย้อนแสงมากเลย เห็นต้นไม้ด้วยใช่ไหมเห็น เริ่มลงเขา ไม้เท้ามา ไม้เท้านี่ต้องปรับให้ยาวกว่าเดิมนี่นะอึบบ๊ายบายหน่อยบายนะมั่งถือดิขอเดินผ่านหลังคาอีกแล้วแสดงว่า เสียตังค์ แสดงว่าต้องมีการเสียตังค์เกิดขึ้นแล้ว ตรงนี้ไงที่เมื่อวานเฮ้ยวันก่อนที่เรามานั่งกินซ้ายคอเกี่ยวไว้เมื่อกี้กล้องพาราโรยเอาอะไรฮะอ๋อแห้งแล้วยัง ดูสิบบนนะ แห้งแล้ว มีสิบบนเหรอนี่เลย นั่นมีหนึ่งหลังคาอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็450เมตรใกล้ที่ อ๋อ 150 ถ้าเราเห็นหลังคาก็แสดงว่า ต้องเสียตังค์อีกเดือน ถึงกันหน้าแล้วเหรอ ถึงกันหน้าแล้วเหรอ อ้าวน้องถึงแล้วเหรอ
ถ้าเรา เจอของกินอีกแล้ว สุดโหดครับคุณลุง ยอดเลย แบกเหมือนลูกหาบไปหน่อย ไม่รู้เหมือนกัน เราเห็นหลังคาอีกแล้ว แสดงว่าเราต้องมีของกินแล้วรอบนี้ รอบนี้เอาจริงละ รอบนี้ได้กินจริงๆแหละ แตงโมอยู่ได้ แตงโม นั่นไง แตงโมอยู่ตรงไหน ที่สุด แตงโมก็มาอยู่ในมือ ของเด็กจอมพลัง แต่ปีหน้าน่าจะโตนะ ปีหน้าน่าจะตัวอ่ะพลังงานเราเหลือแค่พอเดียวนะ แล้วก็ผงอะไรเนี่ยเกลือเหลือ2ผงจะแร่2หมดแล้วนะ อันนี้เราแต่ว่าเรามีแตงโมตลอดทางใช่ไหมปังค่ะ ซ้ำแหกถึงแล้ว 3 แฮกถึงแล้ว3สุดท้ายแล้ว ต้องกิน ต้องกินอะไรแล้ว ใส่ดินสอปากกา10 บาทไปฝากเพื่อนได้ครับ10 บาท ทีมเราอยู่ตรงไหนร้านไหนเนาะซัมแฮกเราเจอสัตว์โลกน่ารักอีกแล้ว มันคือ ไปแน่ซัมแฮกมันก็แฮกถึงแล้วเห็นป้ายแล้วโอ้มัม หมดพอดี ขอ3 ค มาทำไม ำ โอ้ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงแน่นอนของก้าวมาถึงนานแล้วเหรอ เราน่าจะมีสุขภาพแข็งแรงแน่นอน5 กิโลที่ศูนย์ถึงนานแล้วเหรอ ทั้งหมดใช้เวลา4 ชั่วโมงกับ8 นาที 10 กิโลเมตร 200 เมตร เอาขยะไปแลกเกียรติบัตรใช่ไหมอาสาสมัครพิทักษ์ภูกระดึง ตะลุงต่างหากครับ ขึ้นกับลงแยกกัน วันขึ้นต้องส่งทุกวันตอนนี้ วันนี้ขึ้นเยอะไหมคะ ไม่ครับ280 คนครับ อืมแนะนำให้มาวันหยุดนะครับ โอ้มาวันหยุดก็เยอะนะ วันหยุดอย่างน้อยก็1,000แหละ อีกไม่กี่วันก็จะหลัก 2,000 ขึ้น หยุดยาวใช่ไหมครับ ครับผมเพราะว่าจะลาวันศุกร์นะครับ ครับ มาวันพฤหัสลาวันศุกร์ โอเคบายบายภูกระดึงก้าวบายบาย จุดเอาขยะมาฝากตรงนี้นะครับ นี่ขยะของเราเดี๋ยวดิน้ำหนักเราแบกมากี่กิโล 6 กิโล หายน้ำไปแล้ว2 ขวดออกกินให้เลยอ่ะโอ้มี1 แบบ 2 แบบ 3 แบบลองใส่ด้วยนะคะ เอาแบบไหนลูก แบบที่2เอาแบบที่เขาเลย เอาแบบที่1ทั้ง3 แบบเลย แบบที่1ของใคร ว้าวต่อไปว้าวต่อไปว้าวเยี่ยมมาก มันหอม